ณปลายสุดขอบอธิปไตยบนเส้นแบ่งเขตแดนที่ขีดขั้นด้วยเลือดและประวัติศาสตร์มีสมรภูมิรบอีกแห่งหนึ่งที่มิได้ถูกบันทึกไว้ในแผนที่การทหารสมรภูมิที่การต่อสู้มิได้เกิดขึ้นด้วยเสียงปืนแต่เกิดขึ้นในความเงียบงันของราตรีสำหรับทหารหารผู้ทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยณจังหวัดสุรินทร์อันตรายที่พวกเขาระวังมิได้มีแค่กระสุนจากฝ่ายตรงข้ามหรือกับระเบิดที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดินแต่ยังมีอันตรายอีกรูปแบบหนึ่งที่คืบคลานเข้ามาในความมืดอันตรายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าและไม่สามารถต่อกรได้ด้วยอาวุธใดๆนี่คือเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงของทหารไทยบันทึกการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพของคนเป็นกับกองทัพของคนตายยินดีต้อนรับสู่ Dark Decode วันนี้เราจะมาถอดรหัสอาถรรพ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดณชายแดนเมื่อไสยดำของเขมรถูกส่งข้ามพรมแดนมาในรูปแบบของทหารผีสัญญาณจากเงามืดเมื่อป่าไม่ได้อยู่ลำพังเรื่องราวนี้คือคำให้การจากนายทหารไทยท่านหนึ่งผู้ถูกส่งไปประจำการณฐานปฏิบัติการชายแดนในจังหวัดสุรินทร์ภารกิจของพวกเขาคือการลาดตระเวนและปกป้องอธิปไตยเป็นภารกิจที่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญความอดทนและสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์พวกเขาคือชายหนุ่มธรรมดาที่มีครอบครัวรออยู่ที่บ้านมีความฝันและไม่ได้ปรารถนาในสงครามจิตใจของพวกเขายึดมั่นในหน้าที่คือการป้องกันไม่ใช่รุกรานคือการรักษาสันติให้กับพื้นแผ่นดินเกิดแต่สันติที่พวกเขาหวังกำลังจะถูกทำลายไม่ใช่โดยกองกำลังติดอาวุธแต่โดยสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นลางร้ายแรกเริ่มปรากฏขึ้นในยามวิกาลในขณะที่ทหารเวรกำลังยืนรักษาการอยู่บนหอสังเกตการณ์ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าพวกเขากลับเริ่มได้ยินเสียงประหลาดมันไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าแต่เป็นเสียงคนที่กำลังพูดคุยกันด้วยภาษาเขมรดังแว่วมากับสายลมทั้งที่พวกเขารู้ดีว่าในรัศมีหลายกิโลเมตรนั้นไม่มีหมู่บ้านหรือฐานทหารของอีกฝ่ายตั้งอยู่เสียงนั้นดังขึ้นมาอย่างไม่มีที่มาและจางหายไปอย่างไม่มีที่ไปจากเสียงก็เริ่มกลายเป็นภาพทหารหลายนายเริ่มเห็นเงาของคนในชุดดำทะมึนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วไปตามแนวป่าในเวลากลางคืนบางครั้งเห็นเป็นกลุ่มคล้ายขบวนทหารที่กำลังเคลื่อนทัพเมื่อพวกเขาพยายามส่องไฟฉายแรงสูงตามไปหรือมองผ่านกล้องส่องกลางคืนกลับไม่พบสิ่งมีชีวิตใดๆเหลือทิ้งไว้เพียงความรู้สึกหวาดผวาและความเย็นเยียบที่จับขั้วหัวใจในตอนแรกพวกเขาคิดว่าอาจเป็นแค่อุปทานหรือความเหนื่อยล้าจากการปฏิบัติหน้าที่แต่แล้วมันก็เริ่มแสดงตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นโฉมหน้าของความโหดเหี้ยมวิญญาณแม่ทัพมนต์ดำเมื่อผู้มาเยือนจากเงามืดเริ่มมั่นใจว่าการปรากฏตัวของพวกมันสร้างความหวาดกลัวได้การคุกคามก็ทวีความรุนแรงขึ้นจากการเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์พวกมันเริ่มปฏิบัติการทหารที่ออกล่าตระเวนเป็นชุดเล็กๆเริ่มเจอกับปรากฏการณ์ผีบังตาพวกเขาเดินหลงทางในเส้นทางที่คุ้นเคยเดินวนกลับมาที่จุดเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางครั้งเข็มทิศก็หมุนคว้างอย่างบ้าคลั่ง GPS หยุดทำงานโดยไม่มีเหตุผลราวกับมีพลังงานลึกลับบางอย่าง
กำลังบิดเบือนสภาพแวดล้อมรอบตัวพวกเขา บางครั้งพวกมันก็ใช้วิธีที่ชั่วร้ายกว่านั้น นั่นคือการหลอกล่อ มีทหารนายหนึ่งเล่าว่า ขณะที่กำลังลาดตระเวนอยู่ เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแว่วมาจากในป่าลึก เป็นเสียงที่ฟังคล้ายกับเสียงของเพื่อนทหารในทีม แต่พวกเขาเดินตามเสียงนั้นไป เพื่อนของเขาก็ได้เข้ามาคว้าแขนไว้ แล้วชี้ให้ดูว่า ทิศทางที่เสียงนั้นดังมาคือหน้าผาสูงชันที่อันตราย และแล้วการคุกคามก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่น่าสยองขวัญที่สุด นั่นคือในยามที่ทหารอ่อนแอและไร้การป้องกันที่สุด ยามนอนหลับ ทหารที่นอนหลับอยู่ในเต็นท์หรือที่มั่น เริ่มถูกผีอำอย่างรุนแรง มันไม่ใช่แค่อาการขยับตัวไม่ได้ แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความสยองขวัญโดยตรง นายทหารผู้เป็นเจ้าของเรื่องเล่าได้บรรยายถึงประสบการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืมคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเคลิ้มหลับ เขาก็รู้สึกเหมือนมีร่างที่หนักอึ้งและใหญ่โตขึ้นมานั่งทับอยู่บนหน้าอกของเขาจนหายใจไม่ออก เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาในความมืดสลัว ภาพที่เห็นทำให้เขาแทบสิ้นสติ มันคือร่างของสตรีในชุดพื้นเมืองสีดำผมยาวรุงรังดวงตาแดงก่ำแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่ยื่นออกมาจากปากของมัน มันคือลิ้นที่มีสีดำสนิทและยาวเฟื้อยผิดมนุษย์ ลิ้นนั้นตวัดเลียไปทั่วใบหน้าของเขา สัมผัสของมันเย็นเฉียบและสากราวกับกระดาษทราย พร้อมกับเสียงหัวเราะที่น่าขยะแขยง เขาพยายามดิ้นรน พยายามสวดมนต์แต่ร่างกายไม่ขยับ ปากขยับไม่ได้ทำได้เพียงนอนนิ่งๆรับรู้ความสยดสยองนั้น จนกระทั่งเพื่อนทหารที่ได้ยินเสียงเขาครางเข้ามาเขย่าตัวปลุก ภาพของนางปีศาจนั้นจึงได้จางหายไป เหลือทิ้งไว้เพียงความหวาดผวาที่ฝังลึกในจิตใจ จากคำบอกเล่าและลักษณะการคุกคามที่หลากหลาย ทั้งการบังตา การล่อลวง และการทำร้ายในยามหลับ นี่ไม่ใช่วิญญาณสัมภเวสีทั่วไป แต่มันมีรูปแบบ มีเป้าหมาย และมีเจตนาที่ชัดเจน นี่คือกองทัพวิญญาณที่ถูกปลุกและควบคุมด้วยไสยศาสตร์เขมรโบราณ อาจเป็นดวงวิญญาณของอดีตแม่ทัพหรือหมอผีผู้มีอาคมแก่กล้า ที่ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อทำสงครามจิตวิทยา เป้าหมายของมันไม่ใช่การฆ่า แต่คือการทำลายขวัญและกำลังใจของทหารไทยทำให้เราหวาดกลัว อ่อนแอ นอนไม่หลับ จนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ปกป้องแผ่นดินของเราได้ เกราะพุทธคุณปะทะไสยดำ เมื่อทหารไทยตระหนักว่าศัตรูที่พวกเขากำลังเผชิญหน้า ไม่สามารถต่อกรได้ด้วยปืน M16 หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆ พวกเขาจึงหันไปพึ่งในสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเขามี นั่นคือศรัทธา นี่คือการต่อสู้ที่แปลกประหลาดที่สุด สมรภูมิที่มองไม่เห็น ที่ซึ่งการปะทะกันไม่ได้วัดกันที่อำนาจการยิง แต่วัดกันที่พลังแห่งความเชื่อ ทหารแทบทุกคนต่างนำพระเครื่องที่คล้องคอซึ่งได้รับมาจากพ่อ แม่ หรือครูบาอาจารย์ มากำไว้ในมือ และอาราธนาบารมีคุ้มครอง ในตอนกลางคืนก่อนเข้าเวรยาม หรือก่อนนอน จากที่เคยพูดคุยกันอย่างผ่อนคลาย ก็เปลี่ยนเป็นการสวดมนต์พร้อมกัน เสียงบทสวดอิติปิโสและบทแผ่เมตตาได้ดังกระหึ่มขึ้นในฐานที่มั่น เป็นการสร้างเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณ มีการนำสายสิญจน์ที่ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง มาขึงล้อมรอบที่มั่นและบังเกอร์ มีการนำผ้ายันต่างๆมาติดไว้ตามทางเข้า นี่คือภาพของการต่อสู้ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฝ่ายหนึ่ง ใช้
ช้มนต์ดำที่เกิดจากความเกลียดชัง ความอาฆาตแค้น และการบังคับดวงวิญญาณ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง ใช้พุทธคุณที่เกิดจากศรัทธา ความปรารถนาดี และการแผ่เมตตา ทหารไทยไม่ได้ตอบโต้ด้วยไสยศาสตร์ที่รุนแรงกว่า แต่พวกเขาใช้ความสงบและความดีเป็นเกราะป้องกัน พวกเขาเชื่อว่าพลังแห่งเมตตาจะสามารถเอาชนะพลังแห่งความอาฆาตได้ และดูเหมือนว่าความเชื่อของพวกเขาจะได้ผล มีเรื่องเล่าว่าในคืนหนึ่ง ทหารเวรยามนายหนึ่งกำลังจะถูกเงาดำทะมึนเข้าประชิดตัว แต่ในวินาทีนั้น เขาได้กำพระในมือแน่น แล้วเริ่มสวดบทอิติปิโสในใจ ท่านใดนั้น เงาร้ายนั้นก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่แหลมสูง ก่อนจะสลายตัวหายไปในความมืด เป็นชัยชนะเล็กๆที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพลังแห่งศรัทธานั้นมีอยู่จริง บทสรุป สงครามที่ไม่เคยจบสิ้น เรื่องเล่าจากนายทหารท่านนี้ คือบันทึกทางจิตวิญญาณจากสมรภูมิจริง มันสะท้อนให้เห็นว่าในการปกป้องชาติ ทหารไทยไม่ได้ต่อสู้แค่กับศัตรูที่มองเห็น แต่ยังต้องต่อสู้กับความหวาดกลัว และภัยคุกคามที่คืบคลานมาจากเงามืด และอาวุธที่สำคัญที่สุดของพวกเขา อาจไม่ใช่ปืนที่อยู่ในมือ แต่คือความดีและความกล้าหาญที่อยู่ในหัวใจ พลังที่ทำให้พวกเขาสามารถยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินไทยได้จากศัตรูทุกรูปแบบ ไม่ว่ามันจะมาในร่างของมนุษย์ หรือในร่างของวิญญาณก็ตาม สุดท้ายนี้ ทีมงาน Dark Decode ขอก้มศีรษะเพื่อรำลึกและแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ต่อดวงวิญญาณของพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้บริสุทธิ์ที่ต้องจากไปก่อนเวลาอันควรจากความขัดแย้งครั้งนี้ การสูญเสียของท่านคือรอยแผลเป็นที่จะเตือนใจพวกเราคนไทยทุกคน และเราขอส่งมอบความห่วงใยและกำลังใจทั้งหมดไปยังทหารหาญกล้าทุกนายที่ยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินไทยอยู่ณชายแดน ความเสียสละ ความอดทน และความกล้าหาญของท่านคือเกียรติภูมิสูงสุดของชาติ ขอให้พระคุณศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยและได้กลับมาสู่ครอบครัวอันเป็นที่รักในเร็ววันร่วมส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยและทหารกล้าของเราได้ในคอมเมนต์และหากคุณเชื่อว่าพลังแห่งความดีสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้อย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode สำหรับวันนี้สวัสดีครับ